ครับเอาอีกแล้วครับพานต้มเอาอีกแล้วใช้รอบมาเบิ่งดูนี่ครับที่ว่าพ่อประกันนี่ครับไอ้นี่ที่ว่าหา เอา ยาก โอ้เอาถูน่ะตัวลากขึ้นมาไหมเห็นบ่ โอ้ ของแท้นี่ ไง ได้แล้วประตูมันนี่ ยังครับไอ้ ยังอยู่ มันตื่น เอาคือผาดลายปวดแท้ท้อ ขาดครับไอ้นี่แหละผู้ซื้อก็จะ โอ้ ที่ว่าแพงเด้อครับ มันหายากเนาะ หายากอีกเลย